ในวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ตัวของแนวรับแล้วก็แนวต้านในการเทรดการวิเคราะห์กราฟพื้นฐานตัวของแนวรับแนวต้านเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้กันค่อนข้างที่จะแพร่หลายพอสมควรและแนวรับแนวต้านเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่แต่หลายคนก็อาจจะสับสนว่าวิธีการตีแนวรับแนวต้านและการใช้เพื่อการเข้าเทรดโดยที่ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะแสดงตัวอย่าง โดยใช้ตัวของแนวรับแนวต้านร่วมกับตัวของ price action ในการเทรดให้ดูกันนะครับว่าเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตัวของทฤษฎีแนวรับแนวต้านอย่างไรได้บ้างและสิ่งไหนที่ควรทำและสิ่งไหนที่ไม่ควรทำเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยนะครับสำหรับใครที่มาใหม่สามารถที่จะกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องโกลีม FX ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะมีอัปเดตวิดีโอการเทรดใหม่ๆให้คุณได้รับชมกันตลอดอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดว่าคุณเคยศึกษามาก่อนในการเทรดเนี่ยคุณจะได้ยินคำว่าแนวรับและแนวต้านค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วตัวของแนวรับและแนวต้านคืออะไรอันนี้จะอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะครับ อันดับแรกสุดเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของแนวรับกันก่อนละกันแนวรับกันก่อนนะครับแนวรับก็คือตัวของแนวที่ราคามันไม่สามารถที่จะผ่านลงไปได้ส่วนมากแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะก็เขียนว่าแนวรับนะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือตัวของ support นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นแนวของราคาที่ไม่สามารถที่จะผ่านลงไปได้ส่วนมากแล้วตัวของแนวรับจะเกิดขึ้นก็คือราคาจะลงมาทดสอบแล้วเสร็จปุ๊บไม่สามารถที่จะผ่านแนวนี้ขึ้นไปได้ไม่สามารถที่จะผ่านแนวนี้ลงไปได้มันก็จะเด้งขึ้นไปนะครับแล้วก็อาจจะกลับมาทดสอบอีกแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปอีกแบบนี้ก็คือตัวของแนวรับเรียกง่ายๆเลยนะต่อไปตัวของแนวต้าน แนวต้านก็คล้ายๆกับแนวรับนะครับแต่มันจะสลับด้านกันเดี๋ยวเรามาดูแนวต้านกันบ้างแนวต้านหรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าก็คือตัวของ resistance ตัวของแนวต้านมันก็จะเกิดขึ้นในด้านของราคาจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วขึ้นไปทดสอบตัวของแนวต้านแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ก็จะตกลงมาแล้วก็ขึ้นไปทดสอบอีกก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ก็จะตกลงมา ส่วนมากแล้วทั้งตัวของแนวรับและแนวต้านเราจะใช้จุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดเป็นตัวดูตัวของแนวรับและแนวต้านเดี๋ยวเราจะลองมาตีกันก่อนนะครับในอันดับแรกสุดเราจะไปดูในส่วนของแนวรับกันว่าตียังไงถึงจะโอเคที่สุดอย่างตัวของกราฟผมก็ใช้ตัวของ Euro USD เวลา4ชั่วโมงถ้าเกิดว่าคุณใช้ Time Frame อื่นก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับในเรื่องของ Time Frame นะครับ ตัวของแนวรับก็คือราคาจะอยู่ด้านบนและลงมาทดสอบเพราะฉะนั้นการตีตัวของแนวรับเราจะใช้จุดต่ำสุดเป็นหลักนะครับอย่างที่เห็นในกราฟณปัจจุบันตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าจุดต่ำสุดมีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยจุดต่ำสุดในกราฟก็คือจุดที่ตัวของราคามันทำจุดต่ำสุดแล้วมันเด้งขึ้นไปอย่างตรงนี้เป็นต้นนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่ามีค่อนข้างที่จะหลายจุดมากเลย แล้วเราจะใช้จุดไหนในการตีตัวของแนวรับถึงจะดี ในการตีตัวของแนวรับเนี่ยอย่างอ่าถ้าเกิดว่าจะให้ดีจุดที่คุณควรจะตีเนี่ยมันต้องมีจุดต่ำสุด2จุดขึ้นไปอย่างในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าจุดที่เราสามารถที่จะตีก็คือให้มองหาจุดที่มีการราคามีการสัมผัสค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างตรงนี้เราก็ใช้จุดต่ำสุด3จุดตรงนี้เป็นตัวตีในส่วนของแนวรับได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเลื่อนไปหน่อยคุณก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวรับเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นแนวรับที่เราสามารถที่จะตีได้และอีกอันหนึ่งที่เราจะตีได้ก็เหมือนกันนะครับเราก็จะดูตัวของจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างก็อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นอันเนี้ยพอเกิดจุดต่ำสุด2จุดเกิดขึ้นแบบนี้เราก็สามารถที่จะตีในส่วนของแนวรับได้เลย แล้ววิธีการตีแนวรับส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะใช้เป็นบริเวณนะครับไม่ได้อ้างอิงจากอะไรสักเท่าไหร่ก็คือเป็นบริเวณเนี้ยที่มีการ
กลับตัวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าถ้าราคากลับมาทดสอบอีกครั้งโอกาสที่ตัวของราคาจะมีการกลับตัวเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับยะอย่างยกตัวอย่างอันแรกเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะฮะแนวรับเกิดขึ้นนั่นก็คือตัวของราคามีการดีดกันดีดขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บพอตกลงมาเจอตัวของแนวรับตรงนี้มันก็จะมีการดีดกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเกิดจุดที่1กับจุดที่2เกิดขึ้นละเราก็คาดการณ์ได้ว่าถ้าเกิดว่าราคามันลงมาทดสอบอีกครั้งหรือว่าเกิดจุดที่3เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะสามารถบายขึ้นไปได้นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้2จุดในการตีก่อนรอให้ราคามาทดสอบครั้งที่3เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้อันนี้ก็คือในส่วนของแนวรับส่วนมากแล้วเนี่ยก็คือเข้าเทรดทางด้านของขาบายนั่นเองเรามาดูอีกอันหนึ่งก็คือตัวอย่างเมื่อกี้กันครับตัวอย่างเมื่อกี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะนั่นก็คือราคาดีดขึ้นไปทำจุดต่ำสุดจุดที่1แล้วก็ลงมาข้างล่างทำจุดต่ำสุดจุดที่2แล้วมีการดีดขึ้นไปแล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุดจุดที่3ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่เราสามารถที่จะเข้าบายได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ง่ายๆสำหรับตัวของแนวรับที่เกิดขึ้นต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวของแนวต้านกันตัวของแนวต้านก็จะคล้ายๆกับตัวของแนวรับนั่นก็คือเราจะหาจุดสูงสุด2จุดในการตีก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยรอให้ราคาเนี่ยมาทดสอบจุดที่3ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีราคาที่ทำตัวของจุดสูงสุดทั้งหมด2จุดนะครับจุดแรกก็จะอยู่ตรงนี้จุดที่1นะแล้วก็จะมีจุดที่2อยู่ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่ดีราคาน่าจะไม่สามารถผ่านไปได้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดในจุดที่3ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือพื้นฐานวิธีการใช้ตัวของแนวรับแนวต้านเลยนั่นก็คือหาจุดอ้างอิงให้เจอก่อนสัก2จุดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าเทรดในส่วนของจุดที่3เราก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้อันนี้ตัวอย่างที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งกันตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เห็นก็คือมันจะมีจุดสูงสุดจุดที่1แล้วก็จุดสูงสุดจุดที่2แล้วก็จะมีจุดสูงสุดจุดที่3เกิดขึ้นแบบนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ถึงแม้ว่าตัวของราคาเราอาจจะทำกำไรได้ไม่เท่าไรแต่ก็ยังสามารถที่จะเข้าเทรดในด้านของขาลงได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้นะ ตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าราคาจะเกิดจุดสูงสุดแรกก่อนนั่นก็คือจุดที่1ตรงนี้แล้วก็มีการลงไปดีดกลับขึ้นมาทำจุดสูงสุดที่2อันนี้ที่1ที่2แล้วก็ดีดลงไปแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาทำจุดสูงสุดที่3ซึ่งตัวของจุดสูงสุดที่3เนี่ยส่วนมากแล้วเราก็จะใช้ในการเข้าเทรดนั่นเองอันนี้ก็คือเบสิกพื้นตีตัวของแนวรับแนวต้านเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของแนวรับแนวต้านแบบนี้โอกาสที่จะทำกำไรค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรนะครับและมันจะมีจุดตีค่อนข้างที่จะเยอะมากทำให้เราสับสนและไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้แต่แนวรับแนวต้านอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ใช้ทฤษฎีอื่นร่วมด้วยจะเกิดอะไรขึ้นทุกจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดเนี่ยจะกลายเป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านหมดเลย ผมตีให้ดูอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถเข้าเทรดได้เลยเพราะว่าแนวมันจะเยอะมาก อย่างในกราฟแบบเนี้ยแนวรับแนวต้านจะเต็มกราฟเลยพอแนวรับแนวต้านเต็มกราฟสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์หรือว่า buy sell ได้เลยเพราะว่าคุณดูในกราฟเนี่ยตรงไหนก็จะเห็นว่ามันติดแนวไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแนวรับและแนวต้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามเข้ามาก็คือในส่วนทฤษฎีอื่นที่ต้องเอามาวิเคราะห์ประกอบด้วยอันดับแรกสุดที่แนะนำก็คือคุณควรที่จะดูในส่วนของแนวโน้มเป็นก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูในส่วนของแนวโน้มเป็นโอกาสที่คุณจะทำกำไรก็จะสูงขึ้นไปด้วย
แนวโน้มวิธีการดูที่ง่ายที่สุดก็จะใช้ในส่วนของ higher high lower low นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือรูปแบบขาลงพื้นฐานนั่นก็คือจุดสูงสุดจะต่ำลงเรื่อยๆแล้วจุดต่ำสุดก็จะต่ำลงเรื่อยๆแบบนี้ก็คือในส่วนของแนวโน้มขาลงเมื่อเราเห็นแนวโน้มขาลงเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือการตีแนวรับและแนวต้านของเราเราจะสนใจเฉพาะในส่วนของแนวต้านเท่านั้นแต่ในส่วนของแนวรับเราจะไม่ค่อยสนใจเท่าไรยกตัวอย่างให้เห็นในกราฟตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่แม่นเรื่องขาขึ้นขาลงเราสามารถที่จะมองด้วยตาเปล่า และเห็นว่ามันเป็นแนวโน้มอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะโดยที่ไม่ต้องไปวัดเป๊ะๆในส่วนของจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดก็ได้อย่างในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นขาลงแน่ๆแหละเพราะว่ามันมีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดที่ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วตัวของกราฟเนี่ยก็จะเฉียงจากซ้ายไปขวานั่นก็คือเฉียงลงจากซ้ายไปขวานั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจว่าตอนนี้กราฟเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงคุณดูด้วยตาเปล่าถ้าคุณมองเห็นว่ามันลงอยู่อันนั้นน่ะโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เลยว่าตอนเนี้ยมันเป็นลงหรือว่าขึ้นอะอันเนี้ยค่อนข้างที่จะอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวของแนวต้านจะสำคัญกว่าแนวรับในด้านของขาลงเพราะอะไรครับเรื่องพื้นฐานของขาลงราคาจะต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวของแนวรับที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะไม่แข็งแกร่งเท่าไรนะเราดูตัวอย่างในกราฟเลยก็ได้ อย่างตรงนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดทดสอบทั้งหมดอ่าถือว่าเป็นจุดที่เป็นแนวรับได้แล้วเพราะว่ามีจุดต่ำสุดทั้งหมด3อันเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันสามารถที่จะทะลุตัวของแนวรับไปได้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรเลยในด้านของขาลงนะ และถ้าเกิดว่าคุณดูอันถัดไป อย่างแถวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวรับเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับตัวของแนวรับก็ไม่สามารถที่จะราคาได้เช่นเดียวกันแล้วมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆในด้านของขาลงนั่นก็คือตัวของแนวรับไม่สามารถที่จะป้องกันตัวของราคาไม่ให้ลงต่ำกว่าเดิมได้เพราะว่ามันขัดกับตัวของแนวโน้มหลักแนวโน้มหลักยังเป็นในส่วนของขาขึ้นอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของแนวรับไม่สามารถที่จะป้องกันราคาได้อยู่แล้วทำให้ราคาเนี่ยตกไปเรื่อยๆนะครับใครที่เทรดโดยที่ไม่ได้ดูแนวโน้มคุณก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีตัวของแนวรับเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อนุมานว่าราคาน่าจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปข้างบนเพราะว่าติดในส่วนของแนวรับซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เพราะตัวแนวรับตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าอยู่ในขาลง มันจะไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควรนะครับอย่างตรงนี้เป็นต้นนะทดสอบ1ทดสอบ2คุณก็ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าทดสอบ3มาเสร็จปุ๊บเนี่ยราคาควรที่จะขึ้นไปด้านบนแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับอีกอันหนึ่งก็เช่นเดียวกันทดสอบ1ทดสอบ2พอครั้งที่3เกิดขึ้นตรงนี้คุณก็ว่าราคาเนี่ยควรที่จะดีดกลับไปข้างบน แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเทรดในด้านของขาขึ้นหรือว่าใช้แนวรับเป็นตัวที่คาดการณ์ว่าราคาไม่สามารถที่จะผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยโอกาสที่คุณจะทำกำไรก็ค่อนข้างที่จะน้อยไปด้วยนะอันนี้ก็คือในส่วนของแนวรับในด้านของขาลงคุณไม่ควรที่จะไปเทรดมันเลยนะครับ ในทางกลับกันก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของขาขึ้นขาขึ้นคืออะไรเอ่ยขาขึ้นก็คือตัวของราคามันก็จะมีจุดสูงสุดสูงขึ้นแล้วก็จุดต่ำสุดสูงขึ้นนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวของแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้นนะนั่นก็คือจะมีจุดต่ำสุดสูงขึ้นและจุดสูงสุดสูงขึ้นเช่นเดียวกันเมื่อเราเห็นแบบนี้แสดงว่าตัวของราคานะ ส่วนของแนวโน้มขาขึ้นเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่คุณควรระมัดระวังในการเทรดขาขึ้นก็คืออย่าไปเทรดในด้านของแนวต้านที่เกิดขึ้น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเทรดในด้านของแนวต้านที่เกิดขึ้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะทำกำไรได้ก็จะค่อนข้างน้อยมากเหมือนกับขาลงเมื่อกี้ขาลงเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าห้ามเทรดแนวรับถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นก็ห้ามเทรดที่แนวต้านเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับอย่างตรงนี้เป็นต้นเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวของจุดสูงสุดเกิดขึ้น2จุดแบบนี้นะแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็จะไปตีในส่วนของแนวรับตรงนี้แนวต้านตรงนี้ เมื่อคุณไปตีแนวต้านตรงนี้เนี่ยคุณคาดการณ์ว่าราคามันจะไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้แต่แนวโน้มหลักมันยังเป็นขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการทะลุขึ้นไปการที่เราไปเทรดทางด้านของโดยใช้แนวรับตัวเนี้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับจุดสูงสุด1จุดสูงสุด2จุดสูงสุด3คุณก็คาดการณ์ว่าราคาเนี่ยมันต้องมีการกลับตัวเป็นทางด้านของขาลงเมื่อเจอแนวรับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของแนวโน้มก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นตัวของแนวต้านที่เกิดขึ้นตรงนี้มันไม่แข็งแกร่งมากพอที่จะหยุดยั้งตัวของราคาไม่ให้ขึ้นต่อไปได้มันก็จะเกิดวัฏจักรแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกว่าราคาเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแนวโน้มจริงๆเพราะฉะนั้นวิธีการเทรดของเราจะเทรดยังไงถ้าเกิดว่าจะใช้ตัวของแนวรับและแนวต้านในการเทรด เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยอันแรกสุดผมจะสอนวิธีการเทรดในด้านของขาลงทำยังไงให้มีประสิทธิภาพในการเทรดแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าตัวของราคามันก็จะมีในส่วนของแนวรับแนวต้านเกิดขึ้นอยู่แล้วส่วนมากเราจะใช้จุดอ้างอิง2จุดในการที่เราจะเทรดนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณเห็นขาลงสิ่งที่คุณควรทำอันดับแรกถ้าเกิดว่าเกิดจุดต่ำสุดเกิดขึ้นจุดแรกตรงนี้นะครับผมจะตีในส่วนของแนวเอาไว้เลยอ่าอย่างที่เห็นตรงนี้นะเกิดจุดต่ำสุดจุดแรกก็ตีส่วนของแนวเอาไว้แล้วเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของราคามันก็สามารถที่จะทะลุจุดต่ำสุดตรงนั้นไปได้อยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่า แนวรับมักจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไรเมื่อราคามันสามารถที่จะผ่านจุดที่เป็นแนวรับไปได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของแนวรับเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวต้านนะครับอ่าตอนแรกมันเป็นแนวรับอยู่นะแต่เมื่อมันผ่านไปได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือตัวของแนวรับแนวนั้นมันก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวต้านแล้วตามทฤษฎีหลักที่เขาใช้ในการเทรดกันเพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นจุดที่1แล้วก็จะเกิดการทะลุเกิดขึ้นพอทะลุเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของแนวรับตรงนี้จะไม่ถือว่าเป็นแนวรับแล้วแต่จะกลายเป็นในส่วนของแนวต้านแทนอันนี้เป็นแนวรับอยู่นะแต่พอมันทะลุไปได้เนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านแทนละพอกลายเป็นแนวต้านแทนสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็สามารถเทรดตามแนวโน้มหลักได้ละ นั่นก็คือรอให้ราคากลับขึ้นมาทดสอบตัวของแนวต้านตัวนี้นะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านตรงนี้ละพอราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้านให้เราสังเกตตัวของหางที่เกิดขึ้นก่อนถ้าราคามันมีการดีดออกจากตัวของแนวต้านที่เกิดขึ้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยแต่ถ้าราคาไม่มีการดีดออกจากแนวต้านตัวนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับดูอย่างตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของราคามีการดีดนะครับนี่นะมีหางตัวนี้เกิดขึ้นและตามด้วยแท่งแดงก็เป็นสัญญาณที่ผมใช้ค่อนข้างที่จะเยอะ มันก็เป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้ตัวของราคาไม่น่าที่จะผ่านตัวของแนวต้านตัวนี้ไปได้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดทางด้านของขาลงได้เลยวิธีการนี้เนี่ยทำให้เราประหยัดเวลาในการที่จะดูตัวของแนวต้านไปได้1จุดเพราะว่ามันจะใช้จุดอ้างอิงก็คือจุดแนวรับเก่านั่นเองนะครับ
อันเนี้ยจะกลายเป็น1จุดแล้วแล้วก็จุดอ้างอิงที่2เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้แล้วซึ่งมันจะไวกว่าที่ใช้ตัวของจุดสูงสุด2จุดในการที่เราจะฟอร์มตัวของแนวต้านขึ้นมานะมันก็จะเป็นจุดอ้างอิง2จุดแบบนี้นะครับต่อมาคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยก็ลงไปข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเก็บกำไรขั้นต่ำได้ที่จุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นตรงนี้เลยนะและอีกครั้งหนึ่งราคาก็ขึ้นมาทดสอบเหมือนกันนะครับมีขีด2ขีดเกิดขึ้นตรงนี้หรือว่ามีหางเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บ่งบอกให้เห็นว่าราคาไม่น่าจะผ่านตัวของแนวตรงนี้ไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเซลล์ลงมาด้านล่างเหมือนเดิมแล้วก็เก็บกำไรที่จุดต่ำสุดที่เรามองเห็นนั่นเอง แล้วก็จะมีอีก1จุดที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะก็คือจุดนี้นะครับมีขีด2ขีดเหมือนกันเราก็สามารถที่จะเก็บกำไรได้อันนี้ก็คือตัวอย่างที่1ในการเทรดทางด้านของขาลงอย่างที่บอกว่าตอนแรกเรามองหาแนวรับก่อนพอเราได้แนวรับมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณรอให้ราคาสามารถที่จะทะลุไปได้และกลับขึ้นมาทดสอบ หรือถ้าเกิดว่าเรียกอีกอย่างก็คือเราเทรดในส่วนของ breakout นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นทฤษฎีพื้นฐานที่ใช้ตัวของแนวรับแนวต้านในการเทรดอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดจุดต่ำสุดเกิดขึ้นเนี่ยเราจะตีในส่วนของแนวรับก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปในส่วนของแนวรับได้นานหรอกสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะทะลุลงมาได้ อย่างเช่นตรงนี้นะครับราคาเนี่ยก็จะทะลุลงมาเมื่อราคามันทะลุลงมาแสดงว่าตอนนี้จากที่มันเคยเป็นในส่วนของแนวรับมันได้กลายเป็นแนวต้านไปแล้วตรงนี้กลายเป็นแนวต้านไปแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับเหมือนตัวอย่างแรกเลยตัวอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของแนวรับก่อน แล้วพอราคามันทะลุมาได้ตรงนี้ให้ถือว่าเป็นในส่วนของแนวต้านที่เกิดขึ้นละเราก็รอให้ราคาเนี่ยกลับมาทดสอบตัวของแนวต้านแล้วก็ใช้ในส่วนของ price action พื้นฐานที่ผมบอกไปเมื่อกี้ในการเข้าเทรดสามารถที่จะทำได้เลยอย่างตรงนี้ก็เป็น1จุดที่สามารถเข้าได้นะครับแต่ลงไปไม่เยอะอย่างที่เห็นว่าการที่เราเทรดด้วยตัวของแนวรับแนวต้านเนี่ยด้านล่างควรที่จะมีพื้นที่ให้เราเล่นหน่อย อย่างถ้าเกิดว่าเราเข้าเทรดตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะไม่มีพื้นที่ด้านล่างมากพอให้เล่นแล้วนะเพราะว่ามันเป็นจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะครับการขึ้นมานิดเดียวแล้วลงไปเนี่ยพื้นที่ให้เล่นมันมีนิดเดียวเพราะฉะนั้นการเข้าเทรดตรงนี้อาจจะค่อนข้างที่จะเสี่ยงแต่ก็สามารถที่จะเข้าได้เพราะว่าถือว่าตามระบบเหมือนเดิมนั่นเองอันที่2ก็คือราคาก็กลับขึ้นไปอย่างตรงเนี้ยมันมีการรีเจ็กก็คือก็จริง แต่คุณก็จะเห็นได้ว่าแท่งที่2มันไม่ใช่แท่งสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้เมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นว่ารีเจ็ก2แท่งแล้วตามด้วยแท่งแดงเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยโดยหวังผลที่จุดต่ำสุดเดิมหรือว่าใครจะเข้าตัวของสูตร Risk to Reward ประมาณ1:1 1:2ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันอย่างตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปตัวของ แนวต้านตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ดีนะครับเมื่อเวลาผ่านไปราคากลับขึ้นมาทดสอบตัวของแนวต้านอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เช่นเดียวกันแล้วก็มีการดีดตัวกลับลงมาเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราตีดูเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของแนวรับที่เกิดขึ้นแต่ละแนวอย่างตรงนี้เป็นต้นมันจะกลายเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง มากพอสมควรเลย ตรงนี้เป็นแนวรับมาก่อนนะเสร็จปุ๊บราคามันสามารถที่จะทะลุตรงนี้ไปได้ พอราคามันทะลุไปได้ตามทฤษฎีก็คือตัวของแนวรับจะกลายเป็นในส่วนของแนวต้านนั่นเอง เราก็สามารถที่จะใช้ตัวของแนวต้านตรงนี้ในการเข้าเทรดได้ละซึ่งทุกอันเราก็จะใช้ตัวของทฤษฎีคล้ายๆกันแบบนี้นะครับอย่างตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาก็จะมีการกลับขึ้นมาทดสอบตัวของแนวรับที่กลายเป็นแนวต้านตรงนี้ไปแล้วอันนี้เป็นรับเก่านะแล้วมันก็จะกลับขึ้นมาทดสอบตัวของแนวต้านที่เกิดขึ้นในด้านของขาลงเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดตามตัวของแนวโน้มที่เกิดขึ้นได้แล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือเราก็จะเทรดตามแนวต้านที่เกิดขึ้นนั่นเอง
อันนี้ก็คือในส่วนของขาลงก็เทรดง่ายๆแบบนี้แหละครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะอันนี้จะทำให้คุณสามารถที่จะมองหาจุดเข้าเทรดได้ค่อนข้างที่จะดีและได้ผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะน่าพอใจเดี๋ยวเราไปดูในด้านของขาขึ้นกันบ้างขาขึ้นก็เช่นเดียวกันอันดับแรกสุดที่เราจะมองหาก็คือในส่วนของแนวต้านที่เกิดขึ้น เหมือนกับเมื่อกี้เลย เราหาแนวต้านก่อนเพื่อที่จะรอเวลาให้แนวต้านน่ะเปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วเราค่อยเข้าเทรดนะครับ ถ้าเกิดว่าขาขึ้นตัวของแนวรับจะมีประสิทธิภาพดีกว่าแนวต้าน เพราะว่าราคามันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแนวรับเนี่ยก็จะเป็นแนวที่ราคาเอาไว้การพักตัวเพื่อที่จะวิ่งตามแนวโน้มเดิมที่เกิดขึ้นนั่นเอง เรามาดูอันแรกกันนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะใช้อ่าขั้นต่ำ1จุดเราจะเห็นจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้นะเราก็สามารถที่จะตีในส่วนของแนวต้านที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับวิธีการตีถ้าเกิดว่าคุณสับสนก็จะใช้แท่งเทียนจุดสูงสุดตรงนั้นแหละเป็นช่วงที่เราใช้นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นแนวต้านที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นั่นก็คือราคาก็ตกลงมาเสร็จปุ๊บขึ้นไปทดสอบมันก็มีตกลงมานะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาก็สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้เมื่อราคาทะลุตัวของแนวต้านตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากที่มันเคยเป็นแนวต้านมาก่อนมันจะกลายเป็นแนวรับนั่นเองนะครับ เราก็จะแบ่งได้เลยว่ามันก็จะกลายเป็นทั้งแนวต้านแนวรับแหละในแนวเดียวกันนะตอนแรกตอนแรกก็เป็นแนวต้านก่อนอันนี้เป็นต้านอยู่นะครับเมื่อราคาสามารถที่จะดีดขึ้นไปได้จากที่มันเคยเป็นแนวต้านมันก็จะกลายเป็นในส่วนของแนวรับล่ะเราก็จะเห็นได้ว่าราคาลงมาทดสอบแนวรับเกิดหางเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะและไม่สามารถที่จะผ่านไปได้มันก็จะเป็นโอกาสดีที่เราจะเข้าบายโดยเล็งผลอาจจะเป็น1 ต่อ 2เท่าหรือว่าจะใช้ตัวของจุดสูงสุดเดิมที่เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็สามารถที่จะเก็บทำกำไรได้ละสำหรับในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดในส่วนของแนวต้านใหม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันอย่างตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นนะ2จุดละเพราะฉะนั้นเราก็จะตีในส่วนของแนวต้านใหม่ที่เกิดขึ้นเราจะไม่ตีแนวรับนะครับเราจะตีแนวต้านอย่างเดียวเท่านั้นเราจะตีตัวของแนวต้านใหม่ที่เกิดขึ้นโดยใช้ตัวของแท่งเทียนจุดสูงสุดที่เห็นก็ได้นะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวต้านใหม่ที่เกิดขึ้นคุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเกิดแนวต้านใหม่ที่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วยังไงราคามันก็สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้อยู่ละ เพราะว่าตัวของแนวต้านในแนวโน้มมักจะไม่มีความแข็งแกร่งเท่าที่ควรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะทะลุไปได้เมื่อมันทะลุไปได้เมื่อไหร่จากที่มันเคยเป็นแนวต้านมันก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของแนวรับนะครับตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเมื่อมันเปลี่ยนเป็นในส่วนของแนวรับตอนแรกเป็นต้านอยู่นะทะลุปุ๊บกลายเป็นแนวรับเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดโดยที่สังเกตตัวของหางของราคาที่เกิดขึ้นมันมีการดีดตัวออกจากแนวรับเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดนะครับโดยตั้งเป้าหมายไว้ประมาณจุดสูงสุดเก่าหรือว่าจะใช้ตัวของ risk to reward 1 ต่อ 2ก็ได้เช่นเดียวกันแต่สิ่งที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้มันไม่ใช่ตัวของระบบที่จะทำให้คุณสามารถทำกำไรได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ Money Management ก็สำคัญและเรื่องของการฝึกฝนในการใช้ตัวของแนวรับแนวต้านก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆคีย์หลักในการเทรดก็คือรอให้ขาลงก็รอให้แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านถ้าเกิดว่าขาขึ้นก็จะรอให้แนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนั่นเองอันนี้ก็จบแล้วสำหรับการเทรดด้วยตัวของแนวรับแนวต้านนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้เลยถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจะดูรายละเอียดเรื่องอื่นๆก็มีในรายละเอียดวิดีโอเลยนะครับแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ